วัสดีค่ะทริปใหม่ของ JP on the go คราวนี้แหวกแนวหน่อยเพราะว่าเป็นทริปที่เราไปกับทัวร์ค่ะที่เราเลือกใช้บริการเป็นทัวร์เพราะว่าเราจะพาคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างสวแล้วนะไปเที่ยวพร้อมๆกันเราก็กลัวว่าขึ้นรถสาธารณะมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะลองมาติดตามทริปเราดูว่าเราไปกับทัวร์ในรอบเกิน10 กว่าปีแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะทริปนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะเป็นการจ่ายเงินเองรีวิวเองนะคะแล้วก็ที่เราเลือกทัวร์นี้เพราะว่าค่อนข้างจะมีโปรแกรมที่เราสนใจนะก็จะไปตั้งแต่เมืองโอซาก้าเกียวโตนะคะทาคายาม่าแล้วก็นาโกย่าด้วยลองไปติดตามรับรองว่าได้กินของอร่อยๆครบทุกเมืองแน่นอนนะคะอาจจะเห็นว่าแทบจะเป็นทัวร์กินอยู่แล้วเนี่ยจากตัวอย่างทริปนี้เราไปกัน6 วัน 4 คืนนะคะถ้านับแบบทัวร์แต่ในคลิปเนี่ยเราจะขอนับเป็นแบบเราเองนะก็คือนับเฉพาะวันที่เที่ยวจริงๆเต็มๆเลยนะคะได้4 วันจะเป็นยังไงกันบ้างอร่อยแค่ไหนสวยแค่ไหนติดตามกันได้กับ JP on the go หน้าหนาวในญี่ปุ่นนะคะตามมาเลยค่ะเทอร์มินอลใหม่หลังเกษียณสมุทรก่อนจะนั่งรถไฟข้ามไปเทอร์มินอลใหม่นะคะเราขอมาลองท้องกันก่อนที่ King Power Lounge นะเพิ่งรู้ว่าตัวเองน่ะมีสิทธิ์เข้าแล้วก็พาเพื่อนเข้าได้อีก1 คนด้วยค่ะแล้วก็มี QR ให้สั่งอาหารแบบอลังเหมือนกันนะเซตอาหารโอ้คาโบนาร่าคือเซตอาหารก็มีทั้งซาลาเปาขนมสลัดโอ้ใช่ส่วนของ Lounge King Power เนี่ยจะอยู่ค่อนข้างไปทางด้านข้างด้านปีกอะค่ะแต่ว่าตัวที่ขึ้นรถไฟไปเทอร์มินอลใหม่เนี่ยจะอยู่ตรงกลางหลังเกษียณสมุทรเลยอย่าลืมเผื่อเวลาเดินกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะต้องหอบกันต้องวิ่งอยู่เรื่อยพอดีเป๊ะนั่งรถไฟไม่ถึง5 นาทีนะคะก็จะมาถึงเทอร์มินอลใหม่กันแล้วพอออกมาเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ของเทอร์มินอลนี้ก็คือรูปช้างแม่ลูกคู่นี้ค่ะเทอร์มินอลใหม่อันนี้ยังเปิดทำการไม่เต็มที่นักนะคนก็ยังน้อยๆอยู่ค่ะร้านอาหารเท่าที่เห็นก็จะมีไม่เยอะมีแมคโดนัลล์อันนึงละแต่ลาวจ์เนี่ยยังไม่เปิดทำการค่ะเรามาเนี่ยเครื่องบินเราก็มาถึงพอดีเลยนะคะรอบนี้เราจะนั่งไปลงที่สนามบินคันไซนะคะใช้เวลาบินประมาณ5 ชั่วโมงนิดๆบนเครื่องเขาก็จะมีอาหารแล้วก็มีน้ำดื่มแจกนะคะสำหรับรวมในค่าทัวร์แล้วส่วนชาไทยไข่มุกแก้วนี้ซื้อเพิ่มเองนะคะไม่ได้ทานมาหลายปีแล้วนะชาบนเครื่องยังดีเหมือนเดิมค่ะดึกๆของคืนวันเดินทางนะคะเราก็มาถึงคันไซ International Airport เมืองโอซาก้าแล้วค่ะเดี๋ยวก็คือเรารวมกันครบทัวร์แล้วเราก็จะเดินทางเข้าที่พักโรงแรมนะคะแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยอันนี้โรงแรมเราอยู่ใกล้ๆกับสนามบินเลยค่ะมาถึงโรงแรมก็เกือบเที่ยงคืนแล้วค่ะ5 ทุ่มกว่าไปได้เข้าไปเล่นห้องน้ำกว้างดีชอบดูห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำถือว่ากว้างไม่ใช่ห้องน้ำกล่องอ่ะมีแยกห้องน้ำห้องส้วมมีอ่างล้างหน้าน่าจะเป็นห้องส้วม ดีโรงแรมใหม่นะคะยังหาใน Google Map ไม่ค่อยเจอเลยแบบนี้โอ้เตียงกว้างวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนกันนะคะแล้วพบกันพรุ่งนี้เริ่มเที่ยววันที่1ค่ะอาหารเช้ามีเมนูโปรดด้วยมาโบะโทฟูจุดหมายแรกวันนี้อยู่ที่เมืองเกียวโตนะคะเราจะไปศาลเจ้าฟูชิมิอินาริหรือที่คนไทยเรียกว่าศาลเจ้าจิ้งจอกค่ะ
ก่อนถึงหน้าวัดนี่ของกินเพียบเลยค่ะใช่ตอนมารอบที่แล้วของกินยังไม่เยอะเท่านี้อุ้ยแป้ง แหล่งท่องเที่ยวนี่มันทำให้ล้มละลายจริงๆล้างมือซ้ายล้างมือขวาบ้วนปากด้วยเอาให้เสียวฟันกันไปเลย แม่ทำครบ คุณไกด์สอนนะคะว่าก่อนเข้าวัดจะต้องล้างมือซ้ายล้างมือขวาบ้วนปากเพื่อชำระร่างกายของเราก่อนที่จะไปสักการะเทพเจ้าค่ะศาลเจ้าชินโตแห่งนี้นะคะสร้างมาเพื่อถวายแด่เทพเจ้าอินาริซึ่งเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหารของญี่ปุ่นนะคะโดยที่มนุษย์เนี่ยจะไม่สามารถสื่อสารกับเทพอินาริได้โดยตรงจะต้องผ่านบริวารของท่านนั่นก็คือสุนัขจิ้งจอกที่เราจะเห็นรูปปั้นตั้งอยู่ตามที่ต่างๆของศาลเจ้าแห่งนี้นั่นเองค่ะอีกสิ่งที่ทำให้ศาลเจ้าแห่งนี้มีคนมาเยอะมากๆก็คือจะมาดูเสาโทริอิสีแดงนะคะที่ตั้งเรียงรายเป็นหมื่นต้นเลยมันเป็นการตั้งเสาเพื่อขอบคุณเทพเจ้าอินาริเนี่ยนะคะที่ได้บันดาลให้สิ่งที่คนต่างๆมาขอมาสักการะเนี่ยสมปรารถนาในสมัยก่อนเวลาคนมาขอพรเขาก็จะขอเรื่องให้พืชพันธุ์งอกงามนะคะในการเพาะปลูกแต่ว่าถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเขาก็จะมาขอเรื่องการเงินการงานการค้าขายนะคะแล้วคนที่มาตั้งเสาโทริอิเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่ใช่ถูกเลยนะก็จะต้องเป็นแบบเศรษฐีเป็นร้านค้าอะไรที่ใหญ่พอสมควรแล้วกิจการรุ่งเรืองมาตั้งเสาให้ที่นี่นั่นเองฟอร์มการเที่ยวของเรานะคะก็จะเหมือนกันแทบทุกที่เลยเราไปเดินไปถึงไฮไลท์นะคะหลังจากนั้นเราจะต้องเผื่อเวลาเพื่อเดินย้อนกลับไปที่รถใช่ไหมเวลาที่ว่าเนี่ยต้องเผื่อไว้สำหรับการชิมการช็อปแล้วก็การเข้าห้องน้ำก่อนจะขึ้นรถไปที่ต่อไปค่ะหอมเชียวเหรียญ โอ้นี่อะไรอะซาลาเปาปะข้าวโอ้ดูดีจังอ้าวมีคนแอบได้สตรอเบอรี่ก่อนเราแล้ว ไหนไปดูซิอร่อยไหม แหมวัยรุ่น วัยรุ่นมาถ่ายไม่ทันอร่อยไหม เอาเลย3 อย่างอร่อยไหมคะคัตเล็ตเหรอคัตเล็ตเป็นของทอดเหรออร่อยไม่เหมือนโยเกิร์ตเลยอ่ะของพ่อกับแม่เมื่อกี้เป็นโคน650 เยนไดฟุกุก็ดูดีนะคะThank you การกินที่นี่มีไดฟุกุไอติมที่จะหมดแล้วแล้วก็อะไรนะคัตสึชีสคัตสึชีสคัตเล็ตนี่ทุกคนบอกว่าชีสคัตเล็ตอร่อยต้องลองอ้ำเลยเหมือนเป็นเนื้อด้วยเนาะเป็นเนื้อแฮมเบอร์กเนื้อแล้วก็ทอดแล้วก็โรยด้วยชีสได้แล้วตุ๊กตาพึ่งโชคดีเนี่ยแค่จุดแรกก็ฟินไปหลายอย่างแล้วค่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปจุดหมายต่อไปอาราชิยาม่าจุดหมายสำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองเกียวโตค่ะทัวร์จัดให้แวะทานอาหารกลางวันที่จุดจอดรถของอาราชิยาม่าเลยนะคะเป็นร้านนาเบะดูเป็นร้านอาหารเฮลตี้เน้นเต้าหู้เครื่องเคียงแบบผักๆหน่อยแล้วก็นาเบะคุณไกด์มีเตรียมน้ำจิ้มซุกี้มาให้ช่วยชูรสชาติได้ดีค่ะของหวานมีวาราบิโมจิไม่ใช่วาราบิเป็นดังโง่เฉยๆในถ้วยไม้ไผ่กับน้ำตาลทรายแดงมีแรงกันแล้วก็เดินไปยังป่าไผ่ชื่อดังของอาราชิยาม่ากันค่ะในป่าไผ่แห่งนี้ถ้าจุดไหนคนไม่เยอะจนเกินไปลองหลับตาแล้วเงี่ยหูฟังธรรมชาติมันจะโรแมนติกมากเลยค่ะศาลเจ้าอันนี้หรือเปล่าที่เขาบอกให้มาขอคู่เหรอโนโนมิยะนี่ที่นี่เขาดังนะคะใคร
อยากจะมาขอเรื่องคู่ครอง แล้วก็ถึงเวลาเดินกลับนะคะ เพื่อไปสำรวจร้านคาเฟ่น่ารัก ร้านขายของฝากต่างๆ ซึ่งตะกี้ตอนขามานะ เล็งไว้เยอะมากที่นี่ร้านดูน่ารักดูน่าอร่อยเพียบ ด้วยความที่เกียวโตเนี่ยอยู่ใกล้กับเมืองอุจิซึ่งเป็นเมืองชาเขียวใช่ไหมคะ ที่นี่ก็เลยมีคาเฟ่ชาเขียวเยอะมากๆเลยแล้วก็เล็งไปเล็งมาเลือกไปเลือกมาสุดท้ายก็มาได้ร้านนี้ค่ะ โอเค thank you やだざいます กำลังแสงดี น้องเป็ดฆาตกรรมเป็ด จริงๆ แล้วอาราชิยาม่าเนี่ยจะสวยงามมากๆนะคะในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี อยากให้ทุกคนได้ลองมาช่วงนั้นกันด้วยนะ จะเดินกันเพลินๆได้เป็นครึ่งวันเป็นวันเลยค่ะ และจุดหมายต่อไปนะเราจะต้องนั่งรถกันยาวนิดนึงนะคะ เพราะเราจะนั่งจากเกียวโตไปยังนาโกย่านะคะ ไปดูเทศกาลประดับไฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นดามาดาโนะซาโตะนั่นเองกลับมาดามาดาโนะอีกครั้งนะคะสำหรับปีนี้ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเราเพิ่งมาที่นี่ไปครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ได้พาพ่อแม่กับน้องมาดูความสวยงามอีกครั้ง ก็ยังประทับใจนะ มาก่อนมืดนะ จะไปดูสวนดอกไม้ก่อน เรารีบเร่งฝีเท้าเพื่อจะไปให้ทันก่อนมืดที่สวนดอกไม้นะคะ แล้วเราก็ดีใจมากเมื่อเห็นสิ่งหลอกระยะไกล นึกว่าของจริงว่าดอกทิวลิปที่นี่งดงามไปต้องไปหาสวนดอกไม้จริง จะ5 โมงแล้วพระอาทิตย์ใกล้ตก สรุปคือดอกไม้ไม่มีแล้วนะคะ ร่วงหมดแล้วเป็นหน้าหนาวแล้วนะ เรามารอเขาเริ่มงานไฟดีกว่า จุดนี้คืออุโมงค์ไฟ The Corridor of Light นะคะที่มีชื่อเสียงมากๆของนามาดาโนะซาโตะแห่งนี้ พอออกจากอุโมงค์ไฟนะคะเราก็จะถึงจุดแสดงไฟที่เป็นไฮไลท์ของงานเขาจะเปลี่ยนธีมไปทุกปี ปีนี้มาในธีม The Golden Pyramid ค่ะ ชั้นล่างของอาคารที่เราขึ้นไปชมการประดับไฟนี้นะคะ ก็จะมีอาหารมีอะไรอุ่นๆให้เราได้ทานแก้หนาวกัน เราได้กาแฟร้อนมาแล้ว เอามาชิมก่อนว่าอร่อยไหม นี่ซาลาเปาหันหน้ามาหน่อย มันฉุน สู้คุณพัดได้หรือเปล่า วัฟเฟิลเกาลัด เป็นทรงพีระมิดด้วยนะ น่ากินเนาะ อันนี้เป็นวัฟเฟิลห่อด้วยไส้มันหวานและเกาลัดนะคะ ดีเลยเดี๋ยวได้ของใหม่มาเป็นไส้กรอกหรือเปล่าหมูพันกับข้าวโหข้าว ข้าวเยอะ ข้าวหลามห่อหมู ข้าวจี่ห่อหมู หอมน่ากิน วันนี้เนี่ยพ่อแม่ค่อนข้างจะหนาวกันนิดนึงนะคะ ใครจะมานาบานาโนะเนี่ยเตรียมใส่เครื่องป้องกันความหนาวให้ดีๆนะ เพราะว่ามันเป็นการแสดงไฟกลางแจ้งใช่ไหมคะ ก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมไม่งั้นก็จะดูไฟได้ไม่ฟินเต็มที่ค่ะ
ออกจากนาบานาโนะนะคะเราก็นั่งรถกลับไปที่เมืองนาโกย่าไปยังที่พักของเราซึ่งจะพักอยู่ที่นี่2 คืนด้วยกันค่ะเตียงเล็กกว่าเมื่อวานแต่ดูจะนุ่มใช่ไหมวันนี้ห้องแคบกว่าเมื่อวานหน่อยวันนี้น่าจะมีอ่างใช่วันนี้มีอ่างให้แช่โอเคมาตรฐานคืนนี้เราขอให้พ่อแม่และน้องอย่าเพิ่งทานมื้อหนักที่นาบานาโนะนะคะเพราะว่าเราอยากจะพามาทานข้าวหน้าปลาไหลที่เรามากินเมื่อเดือนตุลาซึ่งมันอร่อยมากเลยแล้วก็อยู่โชคดีอยู่ใกล้โรงแรมที่เราพักด้วยเราเดินจากโรงแรมนะคะมาถึงห้างมัตสึซากายะไม่ถึง400 เมตรนะคะแล้วก็ขึ้นลิฟต์ตรงไปที่ชั้น10เลยโอ้มาค่ำๆปรากฏว่าไม่มีคิวเท่าไหร่เรา5 นาทีเราสั่งพาพ่อแม่มาร้านที่เราชอบที่สุดในนางโอย่านะคะฮิซึมาบุชิปลาไหลวันนี้ลองสั่งเทมปุระของเขาด้วย ก็ของเราเป็นปลาไหล3 ชิ้นข้าวหน้าปลาไหลลองเมนูใหม่บ้างเป็นอันว่าร้านนี้ผ่านนะคะทุกคนชอบแล้วตอนแรกที่เราต้องสั่งเทมปุระมาเนี่ยจริงๆก็คือเราก็ไม่แน่ใจนะว่าอย่างแม่ที่ไม่เคยกินปลาไหลเนี่ยจะกินได้หรือเปล่าปรากฏว่าแม่ก็เอนจอยปลาไหลได้อยู่ค่ะเทมปุระก็เลยดูจะเป็นลูกชังนิดนึงสำหรับมื้อนี้ตอนนี้ตรงกลางสวนนี้มีคริสต์มาสมาร์เก็ตด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปดูสักหน่อยตอนนี้เวลาประมาณเกือบ3 ทุ่มละ2 ทุ่มครึ่งไม่รู้ร้านจะยังเปิดอยู่บ้างแค่ไหนช่วงใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่แบบนี้มันเป็นบรรยากาศเฟสทีฟที่ทุกคนสดชื่นมีความสุขมากๆเดินแล้วก็ฟีลดีแฮปปี้มากค่ะมันลองว่าอะไรอ่ะมีขนมด้วยนอกจากฮอตช็อกโกแลตอากาศหนาวๆแบบนี้ก็ต้องช็อกโกแลตร้อนๆสักแก้วนะคะฟินแน่นอน Good morning นะคะวันเที่ยววันที่2วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอาหารเช้าอร่อยๆของโรงแรมนี้ค่ะนี่มีวิธีทำโอคุระโทสต์ด้วยนะคะเขาบอกเป็นขนมปังแบบฉบับพิเศษของนางโอย่าก็คือขนมปังปิ้งที่ป้ายด้วยเพสของถั่วแดงวิปครีมเดี๋ยวลองมาทำโอคุระโทสต์กันทำมาแล้วเหมือนเดะโอคุระโทสต์แต่เราไม่ได้ทาเนยก่อนนี่น้องบอกว่าถ้าทาเนยน่าจะดีเพสถั่วแดงรสหวานที่ป้ายอยู่บนขนมปังที่อบจนกรอบนะคะอร่อยมากเลยนะเสียดายเราถ้าทาเนยอีกนิดนึงนี่น่าจะฟินมากที่แรกที่เราจะไปกันวันนี้เป็นเมืองชื่อดังด้านการผลิตมีดและดาบนะคะชื่อว่าเมืองเซกิอบด้วยนะคะ1つ目はですねこの敷地内から外に出てですねいわゆる民家のところへ入ったりとか畑とかに入ってหลังจากขึ้นมาแนะนำกฎการเที่ยวที่นี่ให้ถึงบนรถแล้วคุณพี่เขาก็มารอเราด้อมๆมองๆรอเราลงจากรถให้ครบนะคะสงสัยจะรอนานจนเคล็ดนะต้องมีการวอร์มร่างกาย
แหม่ต้องตบมือให้หน่อยนะคะพี่เขาเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆเมืองเซกิเนี่ยเขามีชื่อเสียงในการตีดาบมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะตอนนี้เขาก็เลยมีทักษะในการทำมีดที่คมมากๆรวมทั้งอุปกรณ์ในการตัดอื่นๆเช่นพวกกรรไกรอะไรเงี้ยนะคะที่นี่เขาก็มีทั้งร้านขายของมีให้เราใส่ชุดกิโมโนแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ดูวิธีการทำดาบเซกิด้วยจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะนี่คือหินรับมีดหรือเปล่ามีเยอะมากไม่รู้ใช่หินรับมีดน่าจะใช่มีชนิดเยอะมากเลย Made in Seki Japan อ๋อนี่คือเมืองเซกิเป็นอันดับ3ของโลกในการผลิตตัวมีดนะคะก็คือมีอีก2เมืองคือที่เยอรมันเมืองโซลิงเก้งแล้วเมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษที่นี่เป็นอันดับ3ของโลกในการผลิตสวิตนี่ไม่ติดเหรอเนี่ย สวิตไนฟ์ไม่ติดอันดับ3นะออกจากเมืองเซกิเราจะมุ่งหน้าไปที่เมืองกุโจฮาจิมังเมืองแห่งสายน้ำค่ะตามโปรแกรมของเราถัดจากกุโจฮาจิมังเราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะซึ่งเป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ป้ายเตือนตามทางด่วนน่ะเขาเตือนว่ามีหิมะตกหนักข้างหน้าค่ะแล้วคนขับของเราเขาก็สอบถามเส้นทางแล้วก็ดูไม่สบายใจกับการขับรถไปชิราคาวาโกะเลยแต่ว่าทางไกด์ก็ยังยืนยันนะคะเราก็ลูกทัวร์ก็ยังหวังว่าเราจะได้ไปชิราคาวาโกะกันอยู่ก็ให้ follow ตามโปรแกรมไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยๆลุ้นกันไปดูพอเรามาถึงกุโจฮาจิมังหิมะก็เริ่มตกแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเรามาเที่ยวเมืองนี้กันก่อนเมืองนี้เขาบอกว่าเป็นเมืองแห่งสายน้ำเพราะว่ามันเป็นแหล่งน้ำบริสุทธิ์ชั้นเลิศของญี่ปุ่นเลยค่ะด้วยความที่ชาวบ้านนะแล้วก็เมืองนี้เขาร่วมมือร่วมใจในการรักษาความสะอาดของคูคลองและแหล่งน้ำของเขามากๆตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันสะอาดแค่ไหนแล้วล่ะคะก็คือคูน้ำรอบๆเมืองทั้งหลายเนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่ของปลาไม่ใช่ปลาไก่กาอะไรด้วยนะคะเป็นปลาคาร์ฟที่ตัวใหญ่เบิ่มๆแบบว่าตัวที่เมืองไทยเนี่ยเป็นแสนแน่ๆอ้วนมากเลยโหใหญ่กว่าที่ชิราคาวาโกะเยอะโอ้โหกินอะไรเข้าไป กินแมวเข้าไปเหรอลูก นี่ไม่ใช่แมวกินปลาแล้วปลากินแมวชัดๆปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆแบบนี้คุณไกด์บอกว่าเขาน่าจะเก็บเข้าไปในที่พักหรือในบ่อที่เป็นส่วนตัวนะคะในเวลากลางคืนไม่งั้นเดี๋ยวหายหมดนอกจากความภูมิใจด้านความบริสุทธิ์ของน้ำที่นี่แล้วจริงๆเขามีปราสาทกุโจฮาจิมังนะคะซึ่งเป็นปราสาทโบราณตั้งแต่ศตวรรษที่16แต่ว่าวันนี้เรามีเวลาไม่พอที่จะเดินขึ้นไปดูปราสาทของเขานะคะดูแล้วเนี่ยเมืองนี้เป็นเมืองน่ารักน่าเที่ยวอยู่เหมือนกันนะน่าใช้เวลาเพิ่มเติมได้ถ้ามาเที่ยวเองมีคนปั้นสโนว์แมนหรือสอนปั้นมีคนปั้นอยู่แล้วแต่ว่าน้องว้า โชคดีเรากับน้องมีทักษะในการซ่อมหน้าที่พังอยู่บ้างนะคะบอกลาเมืองแห่งสายน้ำเราก็มุ่งหน้ากันต่อได้รับข่าวร้ายมา1อย่างคือร้านอาหารกลางวันที่ทัวร์จองเอาไว้ไม่สามารถไปได้เพราะหิมะตกหนักมากนะคะเราก็เลยต้องไปแวะซื้อเสบียงเล็กๆน้อยๆได้ที่จุดแวะพักรถริมทางตอนนี้เป็นจุดพักรถนะคะชื่อคิโยมิเราไปร้านอาหารกลางวันกันไม่ได้เลยนะคะหิมะตกหนักนะก็เลยได้แวะจุดพักรถเพื่อหาเสบียงแทนแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อเจอหิมะหนักๆแบบนี้คนท้องถิ่นอาจจะเครียดนะคะแต่ว่าชาวไทยแบบเราอะเริงร่าแฮปปี้สุดๆไม่น่าเชื่อนะคะว่าขับออกมาจากเมืองนาโกย่าเนี่ยแค่ประมาณชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้เจอภูมิอากาศที่มันแตกต่างกันขนาดนี้หิมะตกหนักได้หนักมากจริงๆไปตามล่าหาอาหารกลางวันก่อนนะคะปรากฏว่าที่นี่ไม่ค่อยมีอาหารพร้อมกินขายเท่าไหร่ค่ะ
ชิปเนื้อย่างฮิดะ เป็นมื้อกลางวัน ในนี้เหมือนที่เป็นอาหารที่กินได้เลยเนี่ยน้อย พอได้ขนมมากรุบกริบนะคะ เราก็จะได้ออกเดินทางกันต่อไปชิราคาวาโกะแล้ว ขนาดที่นี่ยังหิมะตกหนักขนาดนี้แล้วชิราคาวาโกะจะขนาดไหนนะ อาหารกลางวันวันนี้ลักชัวรี่มากเลยนะคะ มีแต่ฮิดะหมดเลยนี่อันนี้เป็นขนมแบบฮิดะมิลค์นั่งรถไปอีกพักหนึ่งก็ได้รับข่าวร้ายนะคะว่าเราไม่สามารถเดินทางไปชิราคาวาโกะได้แล้ว เพราะว่ารถทัวร์ที่นำเราไปเขาประสบอุบัติเหตุถลายออกนอกเส้นทางเลยค่ะ นะคะก็เลยต้องการขอประทานอภัยตรงนี้ก็เปลี่ยนเส้นทางจริงๆมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้เนี้ยนะคะไปชิราก็คือมันจะเข้าไปในป่าเหมือนที่เราออกมา เป็นเหตุสุดวิสัยที่เข้าใจได้นะคะ เราได้กลับมาเมืองทาคายาม่าแล้วมีเวลาที่เมืองทาคายาม่ามากขึ้น มาตามหาหลาย ๆ อย่างที่เราไม่ได้กินเมื่อทริปเดือนตุลาคม ยังไม่มีหิมะ นึกว่าจะได้เห็นหิมะที่นี่มันเหมือนมันลงไปปลอยๆเมื่อกี้เสียดายนิดหน่อยนะคะ เมืองทาคายาม่าเวลามีหิมะปกคลุมก็สวยงามดี เดี๋ยวเราพาไปเดินถนนสายสำคัญของที่นี่นะซัมมาจิโดรินี่ซูชิเนื้อร้านนี้ดังฮิดะคอเตะอุชิที่เขาที่เราปิดไปเลือกเลยใช่มันจะมีแบบที่เป็น3ชิ้น1,000 เยนก็จะมีคุณน้องไปลองร้านตรงข้ามนะคะที่ไม่มีคิว อาจจะด้วยความหิวส่วนเรารอร้านดังอยู่คนเยอะหน่อยคราวที่แล้วพลาดไปนะฮิดะคอเตะอุชิใช่นานก็กินได้ใช่เป็นเซมเบ้ลองเลยชิมไหมข้าวมันจะแฉะชึบโอ้ข้าวมันแฉะเดี๋ยวค่อยกินข้าวกับเซมเบ้ชิมร้านนู้นเสร็จก็ถึงคิวร้านนี้พอดีค่ะเป็นการ manage เวลาที่ดีจริงๆร้านเขามีที่นั่งในร้านให้ด้วยนะคะสามารถเข้ามานั่งหลบหนาวได้ด้วยร้านนี้เราสั่งเป็นซูชิเนื้อกับกุงกังนะคะส่วนกุงกังก็คือที่มีสาหร่ายห่อแล้วก็มีไข่นกกระทาดิบอยู่ข้างบนแล้วก็ตัวซอสซูชิเนื้อเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นจิงเจอร์ซอสมีขิงอยู่ด้วยอันนึงเป็นโรยเกลืออีกอันเป็นโปะด้วยวาซาบิก้อนเล็กๆหอมกว่าร้านนู้นมีกลิ่นขิงแม้กระทั่งเซมเบ้ราคาเท่ากันแม้กระทั่งเซมเบ้ยังอร่อยกว่ามีกลิ่นของสาหร่ายกับกุ้งร้านนี้ควรค่าแก่การต่อคิวชิมค่ะเดี๋ยวเราไปชิมร้านต่อไปที่คราวที่แล้วพลาดนะควันฉุยเอามาชนกันตรงถนนไปชิมเลยเนื้อย่างใช้ได้เป็นหมูนิด ผู้เพิ่งโดนถอนฟัน เคี้ยวได้หรือเปล่า อ้าวไม่ละลาย เป็นไข่เยิ้มใส่หอมแดงด้วยเนื้อแบบนิ่มมากสตูเนื้อร้อนๆโปะด้วยไข่ออนเซ็นกับบรรยากาศเย็นๆหิมะเริ่มใกล้จะตกแบบนี้ฟินมากๆเลยนะคะขาดก็แต่ข้าวสวยสักถ้วยหนึ่งยังค่ะของอร่อยทาคายาม่ายังไม่หมดเราจะต้องพาแม่มาชิมทาคายาม่าราเมงกันหน่อยนะโอเด้งนะคะหนาวๆอย่างนี้ต้องโอเด้งแล้วก็มีอันนี้เมนจิคัตสึอีกอันเป็นอะไรนะโคโรเกะไม่รู้มันต่างกันยังไงเนาะเมจิคัตสึจะยาวๆกว่าแล้วก็ทาโกยากิเดี๋ยวต้องไปชิมต้นตำรับที่โอซาก้าเดี๋ยวชิมที่นี่ก่อน อิตาดาคิมาส ระวังร้อนเด้อ สรุปคืออะไรนะอะไรคัตสึนะอันนี้เมนจิคัตสึจะเป็นเนื้อบดนี่
โคเก้เนื้อก็คือเป็นมันฝรั่งแล้วใส่เนื้อเข้าไป ความแตกต่าง มาแล้วค่ะทาคายาม่าราเมงมาชามสุดท้ายเลย แล้วก็ต้องรีบกินให้ทันเวลาที่จะกลับไปรถทัวร์ด้วย ร้านนี้เนี่ยเขามีกระเทียมเจียวให้ใส่เข้าไปในราเมงหรือให้ใส่ในข้าวผัดไม่รู้นะคะแต่เราแอบเอาใส่ในราเมงแล้วมันอร่อยมากเลยออกมาหิมะตกวันนี้หิมะตามเราไปทุกที่เลยนะคะดีจังเลยบรรยากาศแบบนี้นักท่องเที่ยวที่บ้านไม่มีหิมะชอบมากเลยจริงๆแล้วที่ทาคายาม่านะคะยังมีสิ่งที่เรายังไม่ได้ชิมอีกนะพวกโรงสาเกนะคะโรงมิโซะอย่างเงี้ยยังมีของดีของเขาอีกเยอะเลยยังมาได้อีกนะทาคายาม่าเป็นเมืองที่เราชอบค่ะออกจากทาคายาม่าคนขับชาวญี่ปุ่นเขาเสนอสิ่งที่พอจะทดแทนชิราคาวาโกะให้เราได้คือหมู่บ้านฮิดะโนะซาโตะนะคะแต่ว่าพอไปถึงมีเวลาให้เราเดินแค่ประมาณ20นาทีเราคิดว่าไม่พอกับที่จะเสียค่าบัตรเข้าไปชื่นชมความงามนะคะเราก็เลยแค่เดินเล่นถ่ายรูปข้างหน้าแล้วก็ขึ้นรถกลับค่ะที่ฮิดะโนะซาโตะนี่ก็เป็นช้อยส์หนึ่งนะคะถ้าใครที่ไม่อยากเดินทางไกลไปถึงชิราคาวาโกะสามารถมาชมบ้านทรงคัตโชซุคุริซึ่งเขารวบรวมมาจากที่ต่างๆแถบฮิดะเนี่ยแหละค่ะมาตั้งโชว์แล้วก็ทำเป็นหมู่บ้านจำลองขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวได้มาดูวันนี้เวลาไม่พอหวังว่าคราวหน้าเราคงจะได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่นะคะตอนนี้เราจะต้องนั่งรถยาวๆนะคะกลับไปนอนที่นาโกย่าตอนแรกกะว่าใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงปรากฏว่านั่งจริงก็3ชั่วโมงกว่านะคะมาถึงนาโกย่าก็ค่ำแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามีร้านอะไรที่พอจะไปทานได้ตอนดึกๆเวลามาญี่ปุ่นนะคะเวลาค่ำๆหน่อยมันก็จะต้องไปร้านแบบกินดื่มเนาะอิซากายะเรามาที่ร้านนี้ค่ะไอโซมารุซูซันร้านนี้เนี่ยเขามีสาขาอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะแล้วก็เปิด24ชั่วโมงด้วยมาชิมออเดิร์ฟก่อนนะคะ appetizer ไอ้ยืดๆเนี่ยเหมือนที่ตอนนั้นไปสั่งที่ชิราคาวาโกะมันเขียนว่ามัสตาร์ดไม่รู้มันคือมันมือเสือใช่ไหมอันนี้อร่อยดีค่ะมันมือเสือกับสาหร่ายแล้วก็ใส่น้ำเปรี้ยวๆสดชื่นเมนูดังที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาร้านนี้ก็คือคานิมิโซะนะคะมันปูย่างหอมๆเราว่าร้านนี้ดีตรงที่เขาก็มีเมนูที่หลากหลายพอที่จะให้คนที่กินซูชิไม่กินซูชิหรือใครอยากกินซีฟู้ดปิ้งย่างเนี่ยก็มีตัวเลือกให้หมดนะคะแล้วก็ไม่ได้บังคับว่าต้องสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยผัดแล้วก็ปลาย่างมาญี่ปุ่นรอบนี้กินกัน4คนอิ่มๆฟินๆในร้านอาหารก็ตกประมาณ10,000 เยนค่ะวันที่3ของการเที่ยวของเราวันนี้เราจะเดินทางจากนาโกย่านะคะกลับไปยังเมืองเกียวโตแล้วก็ไปนอนที่โอซาก้าค่ะมาถึงเกียวโตแล้วค่ะเดี๋ยวไปเรียนชงชาแล้วก็ไปศาลเจ้าเฮจินมั้งดูบอกว่าเป็นศาลเจ้าสำคัญของที่นี่ทีเดียววันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิธีการชงชาสไตล์โบราณของเกียวโตค่ะและขั้นตอนการชงชานะคะเราจะทำขนมกันก่อนแล้วก็ดื่มชากันทีหลังค่ะเดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะอันนี้เป็นการเรียนชงชาแบบช็อตคอร์สอินเทนซีฟมากนะคะถ้าดูวิธีการของเซนเซจริงๆแล้วมันมีความละเอียดมากแม้แต่การพับผ้าการเช็ดแก้วหลังจากดื่มอะไรเงี้ยมีรายละเอียดไปหมดทุกอย่างเลยนักเรียนแบบไม่ค่อยดีแบบเราก็เอาแบบคร่าวๆนะคะขั้นแรกคือเราต้องชิมขนมก่อนที่จะมาใช้ไม้เนี่ยชงชาการตีชาที่ดีน้องเราสอนมาว่าจะต้องตีเป็นรูปตัว M นะคะเพื่อทำให้มีฟองอากาศเข้าไปในชาแล้วเราจะได้กลิ่นชาที่หอมขึ้นมาเตะจมูกเราระหว่างที่เราตีชานี่การจิบชาตาม
ามสไตล์ญี่ปุ่นนะคะจะไม่เหมือนสไตล์ไทยค่ะเพราะสไตล์ไทยเราจะจิบแค่ครั้งเดียวหมดถ้วยแต่ว่าชาวญี่ปุ่นนะคะจะจิบชาทั้งหมด3อึกด้วยกันค่ะ2อึกแรกนะคะเป็นการจิบเพื่อลิ้มรสชาติของชาและกลิ่นหอมของชาอึกสุดท้ายจะซูดให้หมดถ้วยเราซูดให้มีเสียงดังๆให้ทุกคนรู้ว่าชาของเรามีรสชาติที่อร่อยนั่นเองค่ะเชิญจิบชาได้เลยค่ะเลยมันก็เหมือนน้ำเปล่าจริงๆร้านที่มาเรียนชงชาเขาก็เป็นแหล่งรวมของฝากของดีเป็นแบบ tax free shop ได้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถช่วยอุดหนุนเขาได้เลย จากร้านขายของฝากนะคะเราเดินไปศาลเจ้าสำคัญข้างๆเลยก็คือศาลเจ้าเฮอังเนี่ยเป็นชื่อเดิมของเมืองเกียวโตนะคะแล้วก็ศาลเจ้าเนี้ยถึงแม้ว่าจะตั้งมาเพียง100 กว่าปีแต่ว่าเป็นศาลเจ้าสำคัญเพราะเขาตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสที่เมืองเกียวโตเนี่ยได้ก่อตั้งเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นมา 1,100 ปีแล้วก็ยังสร้างอุทิศให้กับจักรพรรดิผู้ครองกรุงเกียวโตเนี่ยนะคะองค์แรกก็คือจักรพรรดิคามุแล้วก็องค์สุดท้ายคือจักรพรรดิโคเมอินอกจากนั้นนะคะอาคารหลักของศาลเจ้าแห่งนี้ก็จำลองแบบมาจากพระราชวัง Imperial Palace ในยุคเฮอังเลยออกจากศาลเจ้าเราก็อดที่จะหาไอติมซอฟต์เสิร์ฟชิมไม่ได้นะคะมาญี่ปุ่นนี่กินไอติมซอฟต์เสิร์ฟวันละ 2-3 อันเลยอะคราวนี้เจอของแปลกเป็นไอติมกาแฟนะคะสีดำเมี่ยมเลยลองซื้อมาชิมกันดูโอ้โหดำปิ๊ดปีเลยสวยงามชิมได้คืนปักดำเลย มี เป็นน้ำมาก เขาให้ที่เช็ดมาด้วยชิมบ้างใช้ได้โอ้นี่อะไรอ่ะลูกเมเปิ้ลสวยจังลูกเมเปิ้ลไอติมสีดำกาแฟเนี่ยรสชาติใช้ได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่รักกันจริงห้ามกินแล้วโชว์ฟันให้ใครดูนะเดี๋ยวเรานั่งรถไปทานอาหารกลางวันนะคะมื้อนี้เป็นแบบทัวร์จัดให้นะเป็นบุฟเฟ่ต์ซะด้วยมื้อนี้ได้กินเนื้อย่าง ทัวร์นี้นะคะเขาจะจัดมื้อกลางวันให้แต่ว่าส่วนมากมื้อเย็นเราจะต้องไปหาเองอิสระนะซึ่งเราก็ชอบเพราะว่าเรามักจะมีสิ่งที่เราอยากกินของแต่ละที่อยู่แล้วส่วนอาหารที่เขาจัดให้ก็โอเคเลยนะคะอย่างมื้อนี้ก็อร่อยเลยจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือเราไม่ค่อยรู้ก่อนค่ะว่าเราจะได้กินอะไรในมื้อที่ทัวร์จัดให้ซึ่งถ้าเรารู้ก่อนเราเผื่อจะเตรียมน้ำจิ้มหมูกระทะอะไรนี้มาน่าจะแซ่บถูกปากอันนี้กำลังชะเง้อรอรถมารับนะคะเดี๋ยวเราจะไปวัดคิโยมิสึเดระนะคะวัดใหญ่สำคัญของเกียวโตเลยจากที่จอดรถทัวร์เนี่ยเดินไปที่วัดคิโยมิสึเนี่ยในแผนที่ Google Map ก็200 กว่าเมตรนะคะแต่ว่ามันเดินได้ช้าเพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็เป็นทางชันขึ้นเขาวัดคิโยมิสึหรือที่เราเรียกกันว่าวัดน้ำใสเนี่ยมีความเก่าแก่มากๆนะคะสร้างขึ้นมาก่อนกรุงเกียวโตจะเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นอีกคือตั้งแต่ปีคศ778นั่นคือ1,000 กว่าปีมาแล้วนะคะไม่แปลกเลยที่ยูเนสโกเขาจะยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นที่วัดแห่งนี้นะคะก็จะมีผู้คนหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยเพราะว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือองค์เทพเจ้าเอบิสึมีหินที่เอาไว้เสี่ยงทายขอเรื่องความรักเลยนะคะสมัยก่อนนี่ถึงขั้นมีบอกว่าถ้าอยากจะขอพรให้เป็นจริงเนี่ยมีประเพณีในการกระโดดลงจากระเบียงสูง13 เมตรของวัดนะคะถ้าใครรอดก็แปลว่าพรจะเป็นจริงได้รวมทั้งตรงนี้นะคะน้ำ3 สายที่เขาจะมาดื่มกินกันเพื่อเชื่อให้ว่าทำให้มีอายุยืนส่วนเราขอหลบจากคนเยอะๆมาสักการะองค์พระพุทธรูปตรงศาลเล็กๆตรงนี้แล้วกันนะคะนอกเหนือจากความศักดิ์สิทธิ์แล้วความมหัศจรรย์ของวัดแห่งนี้ก็คือการก่อสร้างวัดนี้ค่ะด้วยไม้ทั้งหมดโดยที่ไม่มีตะปูเลยสักตัวเดียวนะคะ
แถมวัดก็อยู่มาได้เป็นพันปีนะแต่แน่นอนเขาก็ต้องมีการบูรณะเป็นระยะนะคะเราจำได้ว่าประมาณช่วงก่อนโควิดหรือตอนโควิดเนี่ยวัดนี้เพิ่งจะปิดเพื่อบูรณะใหญ่ไปหลายปีเลยนะคะก็โชคดีเป็นช่วงโควิดพอเปิดกลับมาก็เป็นหลังโควิดพอดีเขาก็บูรณะเสร็จแล้วนะและแน่นอนเมื่อเป็นวัดดังก็จะมีทั้งของกินของฝากให้เราแวะได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยชงแบบไม่มีน้ำตาลดีกว่า ไว้ตัด จะได้ตัดอีกเราพักจากซอฟต์ครีมมาชูครีมก่อนละกันนะคะสำหรับมื้อนี้น้องเราเลือกมา2อันนะคะก็เป็นไส้มัทฉะ1กับไส้วานิลาตัวไส้วานิลาเนี่ยมีเม็ดของวานิลาจริงๆอยู่ข้างในด้วยนอกจากร้านขนมที่น่ากินมากๆแล้วที่นี่ก็มีร้านการ์ตูนคาแรคเตอร์เต็มไปหมดนะคะอย่างสนุปปี้ริราคุมะโตโตโร่แล้วก็ยังมีร้านที่ดูเป็นแบบขายของแอนทิคหน่อยอย่างเช่นผัดญี่ปุ่นที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆยังโชคดีนะคะที่ทัวร์เนี่ยมีการจำกัดเวลาเดินเมื่องั้นเนี่ยถนนสายนี้จะทำเอาเราล้มละลายได้เลยสุดท้ายก็แพ้ทางนะคะก็ต้องได้มาอยู่ดีนะโตโตโร่รวมถึงร้านนี้ก็อีกเช่นกันทำเราเสียไปเยอะเลยยังไม่หมดนะคะเราเสียทรัพย์ที่เกียวโตไปแล้วต้องไปต่อค่ะเรานั่งรถยาวๆไปที่โอซาก้าไปที่ย่านกินย่านช็อปใหญ่ของเขานั่นคือโดทงโบริกับชินไซบาชินั่นเองเราลงรถกันที่โดทงโบริก่อนนะคะซึ่งโดทงโบริเนี่ยเป็นย่านเอนเตอร์เทนของโอซาก้ามายาวนานมากสมัยก่อนเขาจะมีพวกโรงละครทานุกิอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็จะกลายเป็นย่านสถานที่กินดื่มร้านอาหารอะไรเพียบๆเลยแล้วก็มีความสดใสตลอดคืนนะอย่างเช่นไฟที่ดังของเขามากๆก็คือไฟกุริโกะตรงนี้ที่ทุกคนที่มาโอซาก้าต้องมาขอถ่ายกับเขาซะหน่อยและพอเราเดินมาถึงป้ายกุริโกะนะคะก็เป็นจุดที่โดทงโบรินั้นตัดกับถนนอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งชื่อดังนั่นคือถนนชินไซบาชินั่นเองร้านแถวนี้เขาขายอะไรเขาจะชัดเจนอยู่บนโลโก้ใหญ่ๆบนหน้าร้านเลยนะคะส่วนเราเดินหาร้านโอโคโนมิยากิอยู่เรากำลังเดินไปร้านโอโคโนมิยากิเจ้าดังไม่รู้คิวจะยาวแค่ไหนมาร้านนี้นะคะโอโคโนมิยากิชิโบะเห็นเชือกกั้นคิวหน้าร้านแล้วคิวต้องยาวแน่นอนนะคะโดยปกติวันนี้โชคดีมากที่เราได้โต๊ะเลยร้านนี้ให้ดูเมนูโดยการสแกน QR code นะคะแต่ว่าสั่งกับพนักงานหมูห่อไข่ อันนี้เป็นหมูห่อไข่นะคะรสชาติเหมือนไส้โตเกียวไส้เค็มบ้านเราเลยแต่ไม่มีแป้งอร่อยดีจานที่2เป็นยากิโซบะทะเลนะคะสเต็กเซอร์ลอยจานนี้100 กรัม 3,000 กว่าเยนแพงเหมือนกันนะคะแต่ว่ารสชาติเนี่ยตราตรึงมากชอบมากเลยจานนี้และจานสุดท้ายเป็น number 1 ของร้านนะคะโอโคโนมิยากิสไตล์โดทงโบริเขาบอกว่ามันจะประกอบด้วยหมูกุ้งปลาหมึกชีสมีเนื้อสตูด้วยแล้วก็ยังมีแปลกมากคือมีบุกอยู่ในเนื้อโอโคโนมิยากิด้วยค่ะใครที่มาโอซาก้าไม่อยากให้พลาดนะคะในการมาชิมโอโคโนมิยากิยากิโซบะตามร้านต่างๆจริงๆร้านดังก็คงมีหลายร้านแหละร้านนี้ก็ง่ายกับนักท่องเที่ยวเพราะมีเมนูภาษาอังกฤษนะคะความตั้งใจอย่างหนึ่งในการมาญี่ปุ่นนั่นก็คือเราจะต้องได้กินซอฟต์เสิร์ฟครีเมียนะคะมาจนถึงวันใกล้สุดท้ายแล้วยังไม่ได้กินวันนี้เลยต้องจัดซะหน่อยร้านนี้เขาก็แปลกดีนะคะขายซอฟต์เสิร์ฟกับผลไม้เขาก็ดูลูกใหญ่แล้วก็ดูราคาไม่แพงมากนะแต่ยังไม่ได้ลองด้วยความที่อยากจะทานครีเมียกันมากก็เลยจัดไป4 คน3 อันเลยค่ะนี่วันนี้เราเดินแค่ถนนโดทงโบริแล้วก็ทานอาหารนะยังไม่ได้ไปช้อปปิ้งชินไซบาชิเลยเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวพอเข้าโรงแรมแล้วถ้าไม่เหนื่อยเกินไปอาจจะเดินออกมานะคะเพราะว่าโรงแรมที่พักคืนนี้ห่างจากชินไซบาชิเนี่ยประมาณสัก1 กิโลนิด
โฮเทลบีสูตรที่สาขานิปปอนบาชินะคะ ข้อเสียที่เจอนะอันนี้คือมีแต่ลิฟต์แล้วก็ลิฟต์มีตัวเดียวเล็กๆด้วยนะคะบอกว่าใช้บันไดได้ไหมก็ไม่ได้ด้วยนะทำให้ถ้ามาพร้อมกันคณะใหญ่ก็จะลำบากหน่อยแล้วก็พอเข้ามาในห้องเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะมีกลิ่นบุหรี่ค่ะแล้วก็เหมือนจะเขียนว่าเป็นห้องไม่ให้สูบบุหรี่อยู่นะเนี่ยมีป้ายไม่ห้ามสูบบุหรี่อยู่แต่รู้สึกว่าในห้องมีกลิ่น เราเปลี่ยนใจนะคะจากเดินไปชินไซบาชิเราลดระยะทางมาครึ่งหนึ่งไปเดินเที่ยวแถวย่านนัมบะละกันมีที่ช้อปปิ้งเหมือนกัน ดองคิโฮเต้นัมบะถูกกว่าที่โน่นนะที่ร้านโน้นมัน880โอ้เรามาเจอว่าจะหาซื้อหอยเชลล์ที่สาขานัมบะถูกกว่าที่ชินไซบาชิเยอะมากประมาณเกือบ1,000 เยนอะที่นู่น7,900ที่นู่น 7,900 ที่นี่ 7,000 ท้วนค่ะทุกคน เจอของถูกก็เหมากันไปหมดเชลฟ์นะคะย่านนัมบะนี่ก็เป็นย่านคึกคักนะสามารถมากินมาช็อปมาเล่นเกมอะไรได้กันจนดึกดื่นเลย ชอบจนเหนื่อยต้องมาหาอะไรกินมื้อดึกก่อน ทาโกยากิ ทาโกะร้านนี้เหี่ยวเร็วหน่อยนะคะ ออกจากเตาปุ๊บ เหี่ยวเลยเหี่ยวรายเป็นสูตรแบบไม่กรอบเท่าไหร่แป๊บง่าย หลังจากได้พักเครือโรงแรมบีสุดมา2เมืองแล้วว่าสิ่งที่ดีมากๆของเครือนี้คืออาหารเช้านะคะรสชาติดีใช้ได้ทาโกะดูดีกว่าเมื่อคืนอีกนะ วันสุดท้ายของการเที่ยววันนี้เราก็จะเที่ยวกันในโอซาก้านะคะเริ่มเลยเช้านี้ที่โอซาก้านะคะอากาศอุ่นขึ้นมาหน่อยเป็นวันที่อุ่นน่าจะอุ่นสุดของทริปเราไปปราสาทโอซาก้ากันตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นวันที่อุ่นที่สุดแต่ว่าอุณหภูมิก็ยังเป็นประมาณเลขตัวเดียวอยู่นะคะแต่พอมีแดดแล้วเราก็ไม่รู้สึกหนาวเรามาเที่ยวปราสาทโอซาก้านะคะคุณไกด์ก็สอนเราว่าจริงๆแล้วปราสาทของญี่ปุ่นนั้นไม่ใช่ปราสาทราชวังที่เป็นที่อยู่สบายๆค่ะแต่ว่ามันเป็นป้อมปราการที่ใช้ป้องกันปกป้องเมืองจากข้าศึกที่มารุกรานพวกหางปลาแล้วก็เสือประดับเนี่ยเป็นทองแท้นะคะปัจจุบันนี้ปราสาทนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองโอซาก้าแล้วก็สำหรับชาวเมืองโอซาก้าแล้วก็ยังเป็นที่สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจวิ่งออกกำลังกายอะไรได้ด้วยนะคะออกมาจากปราสาทก็ตามระเบียบค่ะต้องหาอะไรชิมซะหน่อยอันนี้เป็นขนมเหรียญไส้ชีสนะเขามี3รสให้เลือกนะคะไส้ชีสไส้ช็อกโกแลตไส้ครีมคัสตาร์ดเราเลือกมา2ก็คือชีสอันนึงกับคัสตาร์ดอันนึงทำไปแล้วยังไม่ถึงไส้เลย ไส้น้อยหน่อยแต่แป้งก็อร่อยดีค่ะคุโรมงมาร์เก็ตนะคะตลาดคุโรมงนี่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมอาหารของโอซาก้าก็ว่าได้นะคะที่นี่เนี่ยมีอาหารเด่นๆก็น่าจะเป็นพวกซีฟู้ดอาหารทะเลทั้งหลายเดี๋ยวเราจะลองหาร้านน่ากินดูนะคะแล้วก็เข้าไปชิมกันแต่ราคาเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าตลาดนี้เราว่าราคาค่อนข้างสูงนะเพราะว่าตอนนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเป็นส่วนมากค่ะก่อนจะได้มื้อหลักเราเดินผ่านร้านไดฟุกุเจ้าดังนะคะเห็นในรีวิวมากมายต้องลองชิมซะหน่อยเขาจะมีไดฟุกุไส้ผลไม้ต่างๆมากมายเลยนะคะเราเลือกมาเป็นสตรอเบอรี่มัทฉะสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็เมลอนร้านไดฟุกุอยู่ตรงน้องกุ้งเนี่ยนะคะกุ้งมังกรเนี่ยได
ด้านซ้ายมือนะสีขาวๆมีโตยะอร่อยค่ะแป้งนุ่ม เราเดินต่อมาร้านอาหารทะเลเจ้าดังนะคะ ดูจากตู้ซูชิหน้าร้านตรงนี้แล้วก็มีกุ้งมังกรมีขาปูเลยหน้าร้านเนี่ยดูน่ากินมากๆเลยแต่ว่าร้านคนเยอะมากนะคะไม่มีที่นั่งเราก็เลยตัดใจแล้วเดี๋ยวไปลองร้านอื่นเอานะกลับไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะร้านดังดูไม่ค่อยมีที่นั่งเล็งๆดูร้านนี้ก็ดูโอเคเลยค่ะมีเมนูหลากหลายมีโฮตาเตะที่น้องอยากกินมีอุนิที่น้องอยากกินนะคะแล้วก็ยังมีเนื้อวัวอยู่ด้วยก็เลยตัดสินใจเข้าร้านนี้กันแล้วมาร้านนี้เราก็สั่งซัดจัดเต็มเลยนะคะได้ทำตามที่ไกด์บอกว่าคนโอซาก้าเขาจะกินกันจนล้มละลายเราก็ได้กินส่งท้ายที่โอซาก้ามื้อใหญ่เป็นร้านนี้นี่เองอันนี้ไม้นี้ A5 ไม้นี้แพงสุดอันนี้ A3 A4 อันนี้เป็นอะไรคล้ายๆติดมันไม่รู้ว่าที่บอกว่ากินกันจนล้มละลายเนี่ยเพราะว่าราคาอาหารด้วยหรือเปล่านะคะมาที่ญี่ปุ่นไกด์บอกว่าไม่ต้องคูณนะไม่ต้องเปลี่ยนเรทนะคะเพราะถ้าเปลี่ยนมาเป็นเงินไทยเราก็อาจจะไม่กล้ากินเลยโฮตาเตะย่างเนยว้าวสั่งกันแทบจะทุกอย่างแล้วนะออกมาแล้วยังเจอโอเด้งหน้าร้านที่ดูน่ากินมากๆอันนี้เลยต้องข้ามไปนะคะออกมาก็ยังพอมีเวลาให้ชิมผลไม้ล้างปากได้นะคะคุณไกด์โฆษณาว่าสตรอเบอรี่สีขาวเนี่ยอร่อยมากก็เลยลองซื้อมาชิมนะคะแต่ไม่รู้เพราะร้านนี้เป็นร้านเดียวหรือเปล่าที่มันไม่ค่อยหวานสตรอเบอรี่ยังไม่ค่อยฟินเดี๋ยวลองมองหาอย่างอื่นมาแก้ตัวนะคะพอชิมอร่อยไปชิมก่อนชิมกด2เขาให้ชิมครัวซองอร่อยมากแค่แบบเบเบแบนๆเนี่ยก็อร่อยมากใครเดินผ่านมาอย่าลืมแวะชิมนะคะที่มีป้ายไฟครัวซองอันเนี้ยดูครัวซองอยู่หัวมุมถนนเลยนะคะแต่ว่าเราจะได้ชิมครัวซองฟรีแล้วเราจะชิมเฟรนช์โทสต์ต่อเฟรนช์โทสต์250 เยนนี้ได้สตรอเบอรี่เยอะกว่าที่สตรอเบอรี่เสียบไม้ตะกี้500 เยนอีกค่ะจบมื้อกลางวันไปแล้วตอนบ่ายนะคะเราก็จะส่งท้ายโอซาก้าโดยการช้อปปิ้งเรามากันที่ลาลาพอร์ตมิตซุยเอาท์เลทพาร์คนะคะเป็นการคอลแลบกันของเอาท์เลทกับห้างนะคะซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆในญี่ปุ่นหรือที่นี่เขาเพิ่งเปิดใหม่ๆด้วยนะคะนี่มีร้านนี้เก๋มาก Peace first Pets always come first ตอนแรกนึกว่าเขาเป็นเหมือนคาเฟ่สัตว์เลี้ยงเลยนะคะปรากฏว่าเขาคือร้านขายสัตว์เลี้ยงเลยนะซึ่งอยู่ในห้างค่าตัวน้องก็เลยบวกค่าที่ห้างหน่อยนะคะน้องเล่นแล้วน้องเล่นเหมือนถ้าเราถูกใจตัวไหนสามารถบอกเขาแล้วเขาจะพาออกมาให้ลองเล่นลองทำความรู้จักกันด้วยนะคะเดินช็อปจนหมดแรงนะคะก็มารอดูโชว์น่ารักจากน้องๆชาวญี่ปุ่นกันช่วงที่คลิปนี้ได้ปล่อยก็คงจะเป็นช่วงปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่เล็กน้อยก็ขอให้ปี 2024 หรือปี 2567 นี้เป็นปีที่ดีขึ้นของทุกๆคนนะคะออกจากที่ลาลาพอร์ตกันแล้วเราก็มุ่งหน้าไปสนามบินคันไซอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะก่อนจะไปสนามบินไกด์ก็ให้แวะเอออนมอลล์สำหรับเผื่อใครว่าอยากจะช้อปปิ้งส่งท้ายกันนิดหน่อยนะคะแล้วก็ไปแพ็คของสุดท้ายเช็คอินแล้วก็เดินทางกลับประเทศไทยโดยสวัสดิภาพสำหรับทริปนี้ที่เดินทางกับทัวร์ในรอบ10 กว่าปีเราก็ประทับใจนะคะอาจจะเพราะว่าได้มากับครอบครัวด้วยนะแล้วก็วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่แล้วก็เจอกันคลิปหน้าของ JP on the Go นะคะทุกๆคน